เชิญคุณเฉลิมฤทธิ์ข้ามสมุทรเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพาเชิญครับครับสำหรับการโยกย้ายข้าราชการที่ทำผิดนะครับคือผมอยากทราบว่ามันสามารถแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้จริงหรือเปล่าครับโอ้น่าสนใจเลยงั้นถามอาจารย์โอฬารก่อนว่าการโยกย้ายข้าราชการที่กระทำผิดสามารถแก้ปัญหาการทุจริตได้จริงหรืออาจารย์โอฬารเห็นอย่างไรครับคือผมฟันธงนะครับไม่มีทางแก้ได้เพราะว่าก็คือการที่คือแก้นะย้ายก็คือถ้าย้ายนะคือย้ายออกไปกรรมการที่จะนะครับย้ายออกไปนะครับแล้วก็มาตั้งกรรมการสอบสวนซึ่งถามว่ากลไกราชการแบบนี้นะครับก็สอบสวนแล้วก็พบว่าไม่มีความผิดแล้วก็ที่ย้ายไปก็คือเวลาเราย้ายไปมันก็ไปสร้างปัญหาอีกที่หนึ่งถูกไหมฮะจนปัญหาบางประการบางจังหวัดเกิดขึ้นจากข้าราชการที่ถูกย้ายจากที่ต่างๆนะมารวมหัวกันมารวมอยู่กันจนกลายสภาพเป็นสวนสัตว์ดุสิตเลยก็มีฮะก็คือเอาคนที่มีปัญหาทั้งนั้นคือปัญหาเหล่านี้ที่น้องเขาถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีคือมันสะท้อนถึงกลไกของราชการว่าถ้าต้องการสร้างกลไกราชการที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้1จะต้องปฏิรูปราชการ2จะต้องส่งเสริมบทบาทของท้องถิ่นให้เข้าไปมีส่วนร่วมผมยกตัวอย่างสมมุติว่าครูนะครับในโรงเรียนเมาเหล้าอยู่ข้างโรงเรียนถามว่ามีความผิดไหมมีตั้งกรรมการสอบให้โยกย้ายไปก่อนตั้งกรรมการสอบแล้วก็สอบที่ไหนสอบที่ในส่วนงานของตัวเองหรือว่าในส่วนของนะครับของครูในจังหวัดหรือว่าในเขตปรากฏว่า3 เดือนก็กลับมาสอนเหมือนเดิมแต่ถ้าโรงเรียนอยู่ในนะครับอยู่ในการดูแลหรือการประสานระหว่างชุมชนท้องถิ่นนะครับองค์กรท้องถิ่นนะครับคนที่จะเป็นบอร์ดดูแลนะครับอย่าให้ข้าราชการดูแลกันเองต้องให้ประชาชนดูแลด้วยให้ท้องถิ่นดูแลด้วยนะครับในการที่ให้ความก้าวหน้าในการที่จะดูแลเรื่องนะครับธรรมาภิบาลให้มีส่วนร่วมกันมากกว่านี้ผมคิดว่านี่คือทางออกนะครับคือแต่ส่วนหนึ่งนะครับที่วันนี้ที่มันมีปัญหาหนักก็คือบทบาทของภาคประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมอยู่ในนั้นเลยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าโรงเรียน1โรงเรียนมีนะครับผอ.และถ้าผอ.ยังอยู่ภายใต้กลไกของส่วนท้องถิ่นบ้างนายกก็บอกได้เลยว่าผอ.ครับปีนี้ผมไม่ขออะไรมากต้องการให้เด็กเราสัก 10% เข้าม.บูรพาให้ได้ถ้าทำได้ผมจะพิจารณางบเป็นพิเศษนี่คือนโยบายนี่ไม่ได้หมายความว่านายกจะไปสอนนี่คือนโยบายถามว่านโยบายนี้ใครได้ประโยชน์ฮะชาวบ้านใช่ไหมฮะถ้าเป็นหมออนามัยหมอปีนี้ไข้เลือดออกระบาดโรงเรียนเราหมู่บ้านเราชุมชนเราย้ายเกิน3 คนนะนี่คือนโยบายที่ชุมชนไปคุมได้และถ้าคุมได้ก็จะมีการต่อยอดเกิดขึ้นนะครับแต่ถามว่าวันนี้ส่วนราชการเหล่านี้ฟังชาวบ้านบ้างไหมครับใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องการเติบโตในตำแหน่งแห่งที่ราชการมากกว่านะครับที่จะมาเอาใจดูแลในส่วนของภาคประชาชนมันอาจจะมีบ้างคือการทำเวทีจอมปลอมขึ้นมาดึงภาคส่วนต่างๆขึ้นมาพวกเรารู้ดีเนี่ยคือความล้มเหลวของกลไกราชการที่ต้องพูดให้หนักๆนะครับพูดให้แรงๆเพื่อเห็นถึงสภาพปัญหาข้อเท็จจริงของวงการราชการไทยแล้วย้ายข้าราชการเหมือนหรือต่างกับย้ายข้าราชการการเมืองนักการเมืองท้องถิ่นถูกย้ายด้วยเร็วๆนี้เนี่ยที่ย้ายตอนนี้เมื่อวานใช่ไหมฮะมาตรา 44อันนี้คือสถานการณ์แบบนี้นะครับผมคิดว่าถ้าทำได้ก็ดีนะครับทำได้เพื่อให้เห็นว่านะครับเพื่อให้เห็นว่ามันมีการคอร์รัปชันอยู่จริงนะครับถ้ามีการคอร์รัปชันอยู่จริงกลไกเดิมมันใช้การไม่ได้เพราะมันเป็นอย่างที่น้องเขาบอกถ้ากลไกเดิมก็โยกย้ายไป3 เดือนก็กลับมาที่เดิมแล้วกลายเป็นคนที่มีอำนาจและมีบารมีมากเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือสภาพที่ต้องผมคิดว่าเป็นการเปิดแผลสังคมไม่เห็นว่ามันมีการคอร์รัปชันอยู่จริงนะและกลไกเดิมมันใช้การไม่ได้มันจึงจำเป็นต้องเผากลไกเดิมทิ้งให้หมดครับท่านประชาครับเห็นยังไงครับระบบราชการเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเวลาสอบเนี่ยพอสอบไปสอบมาก็ผู้บัญชาก็สงสารลูกน้องลงโทษหนักก็ไม่กล้าให้หนักแต่ว่าก็ลงโทษให้เบาลงอะไรทำนองนี้นะแล้วบางเรื่องบางทีมันที่จะโดนจริงๆคือหมายว่าหลักฐานชัดเจนจนไม่ไหวละถึงต้องโดนที่ผ่านมา20 ปีที่ผ่านมาผมยืนยันเนี่ยทุกกระทรวงทบวงกรมใน
ส่วนภูมิภาคในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดอยู่เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีกลไกหลายๆอย่างที่เราการตรวจสอบเนี่ยอาจจะไม่เข้มงวดพอ หรือกลไกในการตรวจสอบขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยสำคัญการภาคประชาชนที่อยู่ใกล้ชิดปัญหาที่สุดใกล้ชิดแผนงานโครงการที่สุดเนี่ยไม่ว่าเป็นข้าราชการภูมิภาคหรือข้าราชการท้องถิ่นต้องยอมรับนะที่ผ่านมา20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโครงการเนี่ยเยอะแยะมากมายผมกล้ายืนยันนะเยอะแยะมากมายที่ระบบเงินทอนเรียกว่าระบบเงินทอนเนี่ยจากเดิมก็ไม่เท่าไหร่หลังๆ 30% 40% ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำลายการพัฒนาของบ้านเมืองในระดับภูมิภาคระดับท้องถิ่นเป็นอย่างมากแล้วสิ่งเหล่านี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงออกแบบให้มีกลไกเป็นกระบวนการนะไม่ใช่องค์กรยืนยันว่าเป็นกระบวนการต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการคิดวางแผนรวมทั้งเป็น watchdog เป็นคอยสุนัขเฝ้าบ้านคอยดูแผนงานโครงการการทำงานของท้องถิ่นและของจังหวัดเรียกว่าสมัชชาพลเมืองสมัชชาพลเมืองคำนี้หลายคนอย่างงงเลยครับจริงๆแล้วคือเป็นภาคสำนึกพลเมืองที่ต้องการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมีจิตสาธารณะมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นนอมินีของใครมารักษาผลประโยชน์ในชุมชนตัวเองในเขตตำบลหมู่บ้านหรืออำเภอก็แล้วแต่เพื่อดูแลอะไรดูแลเรื่องแผนงานโครงการงบประมาณทั้งหลายไม่ว่ามาจากส่วนกลางหรือจากท้องถิ่นในการทำงานถามว่าประชาชนไม่ทราบเหรอโครงการอะไรนี่มีท่าทางจะมันโกงแน่ๆเลยรู้แต่ว่ามันไม่มีกลไกหรือกระบวนการอะไรที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญแบบนี้จึงทำให้เกิดขึ้นแล้วที่สำคัญมีถึงขนาดให้มีสภาตรวจสอบภาคพลเมืองพอมีสภาตรวจสอบภาคพลเมืองมาปั๊บเนี่ยโอ้โหทั้งนักการเมืองทั้งกระทรวงกรมสายกลวนขอให้ออกผมก็ไม่เข้าใจก็แค่ระดับจังหวัดเท่านั้นเองนะครับนะคำขอนะจากส่วนราชการขอให้ออกผมบอกถ้าคุณสุจริตจริงๆคุณกลัวอะไรกับการถูกตรวจสอบสภาตรวจสอบภาคพลเมืองเขาไม่ได้มีอำนาจมากมาอะไรก็ถือเป็นกระบวนการเหมือนกันที่เราไม่อยากให้เป็นองค์กรเพราะยังไม่ทะเลโจมตีคุณตั้งองค์กรเยอะแยะต้องใช้เงินใช้งบประมาณมหาศาลเริ่มกีดกันแล้วไม่อยากให้มีเราก็เลยสวนกับว่าสภาตรวจสอบนี่ไม่ใช่องค์กรเป็นกระบวนการเปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมรับรู้เป็นเวทีประชาชนมีส่วนไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าตอบแทนก็ไม่เอาต้องการคนจิตอาสาที่จะมาทำก็ในสุดก็ยอมแก้ถ้าอย่างนั้นหลายคนกระจองงอแงผมไม่อยากพูดมีหน่วยไหนบ้างนะ เราก็เอาไปซ่อนไว้ในกฎหมายลูกในกฎหมายต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงผมยืนยันว่าถ้าภาคประชาชนเนี่ยการมีส่วนร่วมภาคประชาชนไม่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยแล้วไม่ปฏิรูประบบราชการอย่างที่ดร.โอฬารว่าเนี่ยบ้านเมืองเราก็จะเป็นอย่างนี้อีกนานขอบพระคุณครับคุณเฉลิมฤทธิ์ครับเห็นอย่างไรกับกระทู้ท่านครับก็คือจากการโยกย้ายข้าราชการเวลาที่ทำผิดนะครับคือเหมือนว่าย้ายจากกระทรวงนู้นกระทรวงนี้เข้าส่วนกลางเพื่อเหมือนว่าเป็นการเหมือนลงโทษใช่ไหมลงโทษใช่ฮะเป็นการลงโทษผมว่าอยากให้เปลี่ยนการลงโทษตัวนั้นเป็นการแบบว่าให้ออกจากข้าราชการแล้วสั่งไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรไปเลยดีกว่าครับโอ้ใช้ยาแรงเลยนะใช่เป็นยาแรงไปเลยน่าจะได้ผลมากกว่าครับโอ้ครับเชิญครับขออนุญาตเสริมนิดพอดีน้องพูดมาดีแล้วเพราะว่าน้องกำลังบอกว่าไม่อยากให้ย้ายไปแล้วมันก็ไปสร้างปัญหาที่อื่นแต่ว่าราชการเนี่ยต้องยอมรับอย่างมันมีกฎหมายกระบวนการในคุ้มครองข้าราชการเนี่ยเข้มงวดมากเข้าเนี่ยยากออกก็ยากนะแล้วถ้าตรวจสอบถ้าไม่ผิดจริงเนี่ยเขายังผิดแล้วยังต้องมีหน่วยอุทธรณ์มีอุทธรณ์ไปเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนึกบอกราชการเนี่ยต้องให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมถูกแล้วมันไม่มีพยานหนึ่งอะไรต่างเนี่ยก็อย่างเร็วๆเนี่ยที่ผมชื่นชมในยุคนี้นะยุคคสช.รัฐบาลคสช.ที่ฟันธงโป๊ะออกมางี้นะครับประชาชนบอกอย่างนี้อยากให้รัฐบาลคสช.อยู่สัก 4-5 ปีเลยเพื่อปราบไปทุจริตเยอะๆก่อนแล้วค่อยจัดการเลือกตั้งถ้าท่านเห็นด้วยปรบมือครับพูดไปเดี๋ยวหาผมยุอยากให้คสช.อยู่ยาว คือการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยบ้านเมืองเราที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเป็นระบบอุปถัมภ์นักการเมืองก็ตั้งข้าราชการตัวเองมาอยู่ในพวกตัวเองเพื่ออะไรเพื่อให้หาผลประโยชน์ให้กับพรรคตัวเองให้กับตัวเองพอทำผิดขึ้นมาก็ทำไม่รู้ไม่ชี้นะ
แต่ว่าความผิดเนี่ยทางนี้มันถ้ามีหลักฐานมันอยู่ยาว จึงเตือนข้าราชการไว้ผ่านทางรายการนี้นะครับข้าราชการทั้งหลายเนี่ยท่านให้ความร่วมมือทำผิดทุจริตพฤติชอบเนี่ยประโยชน์เนี่ยฝ่ายการเมืองเอาไปเรียบร้อยแล้วแต่โทษทั้งหลายยังอยู่กับตัวท่าน แล้วกำลังตามมาทีละลอกละลอกละลอกแล้วติดตามตอนต่อไปที่คสช.จะใช้ม.44 เล่นงานอีกหลายยุคครับขอบคุณ โอ้ ครับ ครับเชิญอาจารย์ เสริมนะครับท่านประชานิดหนึ่งว่านะบทบาทของภาคประชาชนที่ผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นไปได้ระยะยาวนะก็คือทุกนะครับกรรมการหรือว่าทุกบอร์ดของส่วนราชการเนี่ยจะต้องมีภาคประชาชนนะครับนั่งเป็นคนคุมนโยบายอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่นนะครับบทบาทของโรงเรียนนะครับประจำจังหวัดสมมุติว่าชนชายสมมติว่าชนชายต้องมีพี่น้องที่ทำงานเรื่องการศึกษานี่แหละครับนั่งคุมอยู่ด้วยสาธารณสุขก็จะต้องมีพี่น้องที่ทำเรื่องสาธารณสุขคุมอยู่ด้วยนั่นนี่คือการคุมของภาคประชาชนและคุมไม่ใช่แค่คุมนโยบายเข้าไปมีหน้าที่ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ในการให้บริการนะครับของประชาชนในทุกๆเรื่องตำรวจก็เช่นเดียวกันนะครับต้องมีภาคประชาชนอยู่ในนั้นนะครับวันนี้มีภาคประชาชนแต่จะเป็นประชาชนผู้มีเงินนะครับที่จะเป็นผู้บริจาคให้กับหน่วยงานราชการและเอาเฉพาะเกียรติยศซึ่งไม่ได้ต้องเป็นประชาชนที่ทำงานและเคลื่อนงานนั้นจริงๆครับอันนี้จะเกิดธรรมาภิบาลระหว่างภาคประชาชนและภาคราชการถ่วงดุลกันทั้งสองด้านครับขอบพระคุณครับเชิญครับ คอร์รัปชันข้าราชการแล้วย้ายไปเก็บไว้เข้ายากออกยากผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าคณะกรรมการตรวจสอบก็กลุ่มราชการหรือว่ากลุ่มนักการเมืองเนี่ยตั้งเอาไว้ผมถามว่าจะมาตรวจสอบจะตรวจสอบตรงไหนอย่างเช่นที่แล้วกกต.จับใครได้บ้าง เมื่อก่อนซื้อเสียง100-200แล้วก็ซื้อไม่ได้เท่าไหร่ตอนมหาดไทยควบคุมพอกกต.ควบคุม 5,000 11,000 3,000 2,000ไม่มีหลักฐานจับไม่ได้กกต.จังหวัดไหนก็ทั่วไปนะครับจังหวัดไหนผมถามจริงๆที่ว่าจังหวัดไหนบ้างที่ไม่มีซื้อเสียงแล้วซื้อเสียงแล้วไม่เห็นไม่มีหลักฐานอย่างท่านอดีตท่านผู้ว่าบอกอะโกงกันมันก็เกือบทุกแห่งอะถ้าเราบอกทุกแห่งเดี๋ยวจะเอาหมิ่นประมาทนะครับผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันมา20 กว่าปีผมเห็นแล้วก็มันก็พูดไม่ออกบางเรื่องแล้วเช่นเดียวกันน่ะสสเมื่อการซื้อเสียงเข้ามามันก็มาคุมมันก็ไปหาทุนคืนอยู่อ่ะใช่ไหมฮะแล้วท่านยังบอกว่ากลับไปให้กกต.ควบคุมมันต้องมีอะไรคุมกกต.ด้วยถ้าคุณไม่มีปัญญาทำสิ่งนี้ก็อย่างประเทศนอกที่ว่าจับแฝนคอซะมั่งอ่ะผมว่ามันจะได้ใช้ยาแรงบ้างอ่ะดุจริงๆเลยควบคุมนะครับผมคิดเห็นแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับเชิญครับเกี่ยวกับคดีอาญาเนี่ยควรจะให้ออกเลยแล้วตั้งกรรมการสอบครับผิดจริงไหมถ้าผิดจริงออกตั้งแต่วันนั้นเลยแต่ถ้าไม่ผิดก็ให้เขารับเงินเดือนย้อนหลังได้แต่ส่วนที่ผิดวินัยนะก็ควรจะย้ายออกนอกพื้นที่ไปครับให้มีการตรวจสอบเพราะเดี๋ยวนี้ระบบอุปถัมภ์มันเยอะเหลือเกินนะพอทำผิดก็วิ่งคนนู้นช่วยคนนี้ช่วยนักการเมืองช่วยนะผมว่าการเมืองไทยเนี่ยนักการเมืองเนี่ยไม่ควรเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่น่ามีอำนาจย้ายการย้ายเนี่ยโยกย้ายเนี่ยน่าจะให้เป็นหน้าที่ของสำนักปลัดเพราะท่านรู้ดีว่าคนไหนทำงานดีทำงานไม่ดีแต่นักการเมืองนี่เข้าไปย้ายหมดนะย้ายเอาผลประโยชน์อย่างเงี้ยก็ขอฝากไว้ด้วยครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับข้าราชการที่ทำผิดผมว่าให้สำรองราชการไว้ก่อนนะครับแล้วถ้าสอบแล้วก็ผิดก็ลงโทษตามโทษสาลงโทษนะครับเพราะถ้าไปย้ายไปหน่วยงานอื่นมันก็จะมีปัญหาต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นกฎของข้าราชการเนี่ยก็ต้องแก้ครับครับขอบพระคุณครับเชิญครับทำยังไงตังค์ที่เขาโกงไปอ่ะทำไมไม่กลับคืนประเทศนักการเมืองโกงไปคนละเท่าไหร่กูแสดงสปิริตกูลาออกไหนละสตังค์มึงคืนมายังอันนี้แหละครับปัญหาโกงกันไปกี่แสนกี่หมื่นล้านสรุปสุดท้ายจบเงียบสตังค์ล่ะครับประเทศชาติอ่ะ
คุณเอาไปต้องเบิกบาน คุณกลับคืนมาบ้างหรือยัง เพราะฉะนั้นต้องเอาคืนให้หมดครับ ฟ้องยึดทรัพย์ให้เกลี้ยง ครับ นั่นแหละครับ เอางั้นเลยนะฮะเชิญครับ เราให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยให้ดาวบนบ่าตำรวจบ้างได้ไหมจากรองผู้กำกับให้เขาเป็นผู้กำกับบ้างได้ไหมเวลาเราย้ายรายการนะผมเอาง่ายๆเอาโรงพักเราย้ายผู้กำกับมาเนี่ยเคยถามไหมครับว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยชอบไหมคนที่ย้ายมาเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าประวัติไม่ได้เรื่องเคยลงมาถามเราไหมว่าเราจะเอาไหมนายคนเนี้ยแล้วผู้กำกับของเราดีๆนะครับทำงานดีๆย้ายของเราไปถามเรามั่งไหมครับว่าเราอยากให้ไปไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องฟังประชาชนแบบนี้ใช่ไหมให้ประชาชนเป็นผู้ประเมินด้วยให้ประชาชนมีโอกาสได้อุปถัมภ์นักการเมืองอุปถัมภ์ไม่ได้ต่อไปต้องให้ประชาชนเป็นผู้อุปถัมภ์ราชการนะเขาจะได้รับใช้ประชาชนวันนี้พอให้นายอุปถัมภ์ไงนายมีโอกาสให้ขึ้นยศให้ตำแหน่งให้อะไรต่างๆเขาไปรับใช้นายเขาไม่ค่อยรับใช้ประชาชนก็ต่อไปตำรวจก็ไม่ต้องขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาขึ้นกับภาคประชาชนขึ้นกับท้องถิ่นกระจายอำนาจมาเลยไม่ดีเหรอดีครับก็ให้ประชาชนเป็นนายตำรวจไปซะในอนาคตนะครับน่าสนใจอาจารย์สมบัติครับเชิญครับจะสังเกตว่าระยะมาปีตั้งปีมาเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามว่าคอร์รัปชันเนี่ยดีไหมดีสิฉันได้ด้วยก็ตอบเป็นกันจริงๆเราก็งงตายหาแล้วทำไงวะมันเริ่มมาจากใครรู้ไหมใครครับนักการเมืองข้าราชการเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนดีนะก่อนที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการเนี่ยเขาสกรีนมามีการคัดกรองมีอะไรอย่างที่ท่านประชาว่านะท่านเป็นผู้ว่ามาหลายจังหวัดท่านรู้แล้วว่าเฮ้ยพวกนี้ต้องคัดมาอย่างดีถึงจะเป็นข้าราชการได้พอเป็นข้าราชการปุ๊บเมื่อตอนแรกๆนะโอเคเจ้านายเราดีมีโน่นนี่นั่นพอนั่งเข้าไปเจอผู้ใหญ่เขาคนละเรื่องแล้วนี่หว่าโดยเฉพาะผู้ใหญ่จริงๆสูงกว่าผู้ใหญ่อีกทีอย่างเงี้ย2 คน 3 คนเนี่ยแล้วเขาก็ทำกันมันก็ลงมาถึงลูกเด็กเล็กแดงอยู่กับนายลงเรือแปะไม่ตามใจแปะอะไรทำนองอย่างนี้ทำนองอย่างเนี้ยมันก็เลยเกิดมาการแก้ไขเนี่ยทำยังไงรู้ไหมมันมีวิธีเดียวครับคือต้องมีกระบวนการคัดกรองคนดีเข้าสภาเพราะพวกนี้เป็นผู้สั่งการถ้าไม่สั่งการแล้วใครการไม่มีปัญญาหรอกครับถ้าเขาไม่เอาถูกไหมหัวไม่กระดิกหางไม่สายถูกไหมตอนนี้แหละครับอาจารย์นี่เป็นอดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุขหลายยุคเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยนะครับอาจารย์ครับถามผมหรือเปล่าเนี่ยถามสิผมไม่รู้ ผมไม่รู้เพราะผมเล็กเกินไปโอเคครับขอบพระคุณครับผมขออนุญาตไปกระทู้ถัดไปครับ